สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษครับนะฮะเราจะมาฟังความแตกต่างนะฮะระหว่างนี่กีตาร์2สัญชาติ2ยี่ห้อครับก็คืออันนี้เป็นแบรนด์ Tanglewood นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษทำที่จีนนะฮะก็สเปคไม้ตัวนี้โซลิดท็อปเป็นไม้ซีด้าหลังข้างเป็นมอคกานีครับผมครับสำหรับที่ผมถืออยู่นี้เป็น Art Eleuthery นะครับเป็นแฮนด์เมดจากแคนาดาครับสำหรับสเปคนะครับเป็นท็อปโซลิดซีด้าเหมือนกันครับข้างกับหลังเป็นไวน์เชอร์รี่ครับสำหรับพิเศษโรงงานนี้จะใช้ไม้ที่ทำจากที่แคนาดาเลยครับไม้แคนาดาเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ TW28 CSN นะครับราคาอยู่ 5,000 กว่านะครับสำหรับของผมจะเป็น Cedar Antique Bird นะครับของ Art Eleuthery ครับราคาอยู่ที่10,000ถ้วนครับเรามาลองฟังเปรียบเทียบกันดูดีกว่าซึ่งทั้งสองตัวนี้นี่สเปคไม้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันครับเป็นเนี่ยท็อปเป็น Cedar เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราเปรียบเทียบมาลองฟังครับ Tanglewood กันก่อนละกันนะฮะโอเคครับเรามาลองที่ Art Eleuthery ครับโอเคครับผมจากที่ลองนะครับผมคิดว่านะสไตล์การเล่นเรา2คนแตกต่างกันด้วยแล้วก็แต่ละคนนะไดนามิกการเล่นจะไม่เหมือนกันนะครับใช่ครับใช่เดี๋ยวเรามาลองสลับกันเล่นดูเล่นโดยที่เราจะเล่นลิฟเดิมเลยให้ลองฟังกันเดิมเลยนะใช่ครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองตัวแคมเปอร์รูทก่อนโอเคครับโอเคลองฟังอาร์ตนะฮะโอเคครับจากที่ฟังแล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้ผมว่าพวกซุ้มเสียงอะไรเนี่ยออกทางแบบใสๆโปร่งใช่มีความโปร่งมีความคมชัดครับผมสำหรับตัวนี้นี่ส่วนตัวฟังแล้วนี่ดูรู้สึกคาแรคเตอร์จะออกแน่นแล้วก็เนื้อไม้นี่จะมีมาเยอะหน่อยใช่ไม้มาแล้วก็รู้สึกจะมีเนื้อไม้เยอะมีความนุ่มนะความนุ่มเข้ามาซึ่ง2ตัวนี้จริงๆโทนพวกอะไรพวกนี้มันแตกต่างกันเลยนะมีความแบบคนละสไตล์ใช่แล้วแต่ชอบครับจริงๆแล้วก็เพื่อนๆคิดว่าฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับครับผมถ้าสนใจอยากจะเข้ามาทดลองเสียงเข้ามาได้ไหนทีละมิวสิกนะฮะที่นี่ปิ่นเกล้าแล้วก็มิวสิกซิตี้ทั้ง2สาขาได้เลยครับครับผมสำหรับวันนี้เราก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับครับผม